นี่คือบอสแพนเบด EP ที่1นะครับคือวันนี้เราจะมาย้ายกระถางกันย้ายกระถางเจ้าตัวนี้แหละเป็นมะเขือเทศเชอร์รี่สีเหลืองเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาทำกระถางใหม่เลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากอัปเกรดโมเดลละอันนี้เราจะรีไซเคิลนี่มันจริงๆก็หยิบมาจากนี้แหละเดี๋ยวจะปลดระวางฟาร์มไส้เดือนละเปลี่ยนมาเป็นกระถางแทนอย่างอันนี้ก็เป็นแปลงทดลองสำหรับถังเล็กก็คือถัง1ชั้นแล้วผมรู้สึกว่าสำหรับต้นใหญ่มากๆอ่ะเราก็ต้องมีดินที่เยอะอันนี้มันดินสมมติดินครึ่งถังอ่ะรุ่นใหม่ก็จะได้ดินเต็มถังเลยนี่ดีไซน์ไว้ในหัวคร่าวๆประมาณนี้ก็คือข้างบนเป็นดินข้างล่างเป็นน้ำใช่อันนี้เป็นถังเอาไว้เจาะพลาสติกโดยเฉพาะเพื่อที่ว่าเศษอะไรอ่ะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเพราะไม่รู้จะทิ้งยังไงเว้ยเสร็จไมโครพลาสติกนะไม่รู้จะทิ้งยังไงให้มันปลอดภัยเราก็เลยระหว่างนี้เก็บไว้ก่อนโอ้ผมมีอุปกรณ์นี่มันแบบ ไวอุปกรณ์เยอะไปปะเนี่ยคนที่บ้านยังทำตามไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยทำไมคุณถึงจะไม่มีอุปกรณ์อ่ะ ขอเหตุผลหน่อยประมาณว่าบ้านเด็กๆก็คัตเตอร์อันเดียวกับขวดน้ำอันเดียวจบเลยได้เลยไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรอันนี้คือความสวยงามล้วนๆเลยที่พี่ยามจะทำวันนี้เฮ้ยมีหลายคนช่วยกันทำไวดีเว้ยดีมากตัวนี้กินด้วยกันก็ต้องช่วยกันทำเฮ้ยแต่เวลากินมันภูมิใจนะมันได้ทำเองมีคอมเมนต์เยอะมากว่าหนูปลูกอะไรไม่ได้แน่นอนว่าหนูกลัวไส้เดือนนะครับผมจะบอกว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ ก็เลยนี่ใช้ถุงมือวันนี้เราก็จะเอานี่ก็คือไส้เดือนและขี้ไส้เดือนจำนวนมากนะฮะไปใช้เป็นวัสดุปลูกกันแล้วไส้เดือนมันจะกินต้นไม้ไหมถ้างั้นนะไส้เดือนเนี่ยมันน่ามหัศจรรย์ตรงที่ว่ามันไม่กินสิ่งที่มีชีวิตเว้ยมันเหมือนมันแบบมันโคอีวอล์ฟร่วมกันมานานมากแล้วอะตั้งแต่มีต้นไม้ก็อาจจะมีไส้เดือนมาแล้วอะนี่มันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดึกดำบรรพ์มากๆเลยนะเนี่ยเพิ่งพาอาศัยกันใช่กลัวที่ผมก็ยังกลัวอยู่เนี่ยคนเรามันคงกลัวได้ไม่นานหรอกมั้งเราสู้ๆกันไปเรื่อยๆสักวันเราก็ทำได้เองอะเป็นตัวอย่างของคนกลัวไส้เดือนที่ปลูกผักได้นะครับนี่ครับซื้อถุงมือครับไส้เดือนเนี่ยเปรียบเทียบเป็นเหมือนคนงานของสวนเราเลยนะเว้ยมันจะคอยกินทุกอย่างที่เราใส่ลงไปแล้วก็แปลงออกมาให้เป็นสารอาหารสำหรับต้นไม้อะใครเอาอะไรมาใส่ใครอะไรมาใส่พอเราเริ่มทำสวนเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยพลาสติกแม่งไม่ย่อยว่ะ คือปกติเราไม่รู้สึกเลยเราไม่เคยได้เห็นอะไรย่อยในชีวิตอะเราไม่เคยเห็นกระดาษที่มันวางไว้โดนฝนโดนน้ำโดนฉี่โดนอะไรก็แล้วแต่แปลงให้มันกลายเป็นดินใหม่เราไม่เคยเห็นไงพอแบบเผลอมีใครใส่พลาสติกเข้าไปเท่านั้นแหละ เรารู้เลยอ่ะผมว่ามันเปลี่ยนเราเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าทิ้งพลาสติกแบบเรียราดด้วยนะจริงโอเคผมว่าดินวันนี้พอละเราไม่น่าจะใช้เยอะกว่านี้แหละอันนี้คือแบบเผื่อๆแล้วเนี่ยเหลือก็คือแค่เทดินนี้ลงไปในกระถางเฉยๆใช่ไหมจริงๆเราอาจจะต้องผสมบราวน์อีกไปนิดนึงว่ะผมว่าอธิบายคำว่าบราวน์หน่อยครับบราวน์ครับก็คือว่าในวัตถุอินทรีย์คือของที่แบบที่มันเคยมีชีวิตแล้วมันย่อยแล้วเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆคือของที่เป็นสีน้ำตาลของที่เป็นสีเขียวบราวน์ก็คือแห้งๆใบไม้แห้งกิ่งไม้ต้นไม้แห้งกรีนก็คือที่มันแบบมันจะเหมือนมันจะเน่าอ่ะสิ่งพวกนี้มันจะเน่าเร็วอย่างเช่นเศษอาหารฉี่มนุษย์อันนี้นับเป็นกรีนนะครับหลักๆมันคือการผสมระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนเพื่อให้มันเกิดเป็นค่า NPK ที่สมบูรณ์ในปุ๋ยสุดท้ายเลยอ่ะค่า NPK คืออะไรโอ้เชี่ยคนกินอะไรคนกินข้าวรัฐบาลเขาบอกว่าคนไทยคนกิน5 หมู่ใช่ไหมซึ่งก็ไม่ต้องไปฟังมากหรอกครับเอาจริงๆผมว่าเรื่องไดเอทมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะกินข้าวกินน้ำใช่ไหมส่วนต้นไม้กินอะไรแร่ธาตุจริงๆต้นไม้กินแร่ธาตุนิดนึงนะสิ่งที่ต้นไม้กินเยอะที่สุดคือแสงแดดแต่แร่ธาตุมันก็ต้องอยู่ในดินซึ่งแร่ธาตุหลักๆมีทั้งหมด3ตัวคือ NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม3ตัวนี้คือตัวหลักแล้วผมอยากรู้ว่าทำไมอันนี้ต้องเป็นบราวน์ผมกำลังเปลี่ยนใจแล้วผมอยากลองปลูกเลยไม่เพิ่มแล้วใช่ไหมเอาลองใส่เลยใครจะไปรู้อาจจะโตก็ได้คอนเซปต์คือทุกอย่างต้องหาง่ายในระแวกของคุณไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนจงหาวัสดุที่มันง่ายเฮ้ยรายการนี้คือรายการง่ายเว้ยอย่าเข้าใจว่ามันคือรายการความรู้เวลาผมพูดความรู้นะเว้ยคือทุกอย่างความรู้ที่ผมพูดคือผมพลาดมาก่อนแล้วผมก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเจอแล้วพลาดที่อะไรก็ทำตามบอสเลยก็น่าจะได้เหมือนกัน
แต่ว่าแนะนำให้อ่านดีกว่าเพราะว่าพอเวลาเราสนใจอะไรอ่ะมันจะไวขึ้นอ่ะ ดูเหมือนจะง่ายๆนะ แต่ก็จริงๆก็ง่ายแหละ แต่ว่าดูมีอะไรให้ศึกษาเยอะดี ใช่มันมีคณะพฤกษศาสตร์เลยนะเว้ยมันมีมหาลัยเกษตรศาสตร์เลยนะเว้ย ศึกษาเรื่องอะไรเขาศึกษาเรื่องอะไรกัน ศึกษาในแบบที่เราทำอยู่นี่แหละมั้งแต่ว่าน่าจะลึกกว่านี้ วิธีปลูกผักให้เป็นสายพันธุ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ GMO โอ้ไกลเลยใช่ไหม GMO โอ้ เนี่ย GMO ไกลเลย GMO ไกลมากเลยการบรีดนี่คือการ GMO ไหมบรีดคือแบบมนุษย์เพาะเองเพื่อสร้างสายพันธุ์ใหม่นับว่าเป็น GMO ไหมสมมติว่าผมเลี้ยงหมาแล้วผมก็เลี้ยงหมาแต่ตัวที่มันไม่เห่าอ่ะตัวไหนเห่าผมเอาไปบริจาค วัดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะรุ่นต่อรุ่นมันก็จะเป็นหมาที่ไม่เห่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไหนขอดูข้างบนหน่อย นี่ อ๋อข้างบนมันก็หน้าตาประมาณนี้ เปรียบเทียบว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนแบบปฏิกรณ์ปล่อยความชื้น อืม ค่อยๆดูดขึ้นมาแค่นี้เอง โอ้แล้วมันจะมาแบบความชื้นมันจะมาถึงดินข้างบนอย่างนี้เลยเหรอ ผมก็ไม่รู้นี่ไงมันเลยเป็นการทดลอง อ๋อ นี่คือเป็นถังทดลองด้วยซ้ำ ทำมาหลายเวอร์ชันแล้วผมว่าประสบการณ์ผมมันน่าจะพอนะเว้ย อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่รอดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยมาว่ากันอ่ะงั้นตอนนี้ลุยเลย ที่ไม่ต้องซีเรียสอ่ะเพราะว่าการทำสวนมันเป็นการทดลองจริงๆนะเว้ยคือทุกคนที่ทำสวนไม่มีใครรู้หรอกว่าปลูกยังไงเขาก็เริ่มมามั่วๆเหมือนกันหมดแหละมันเลยมีคำอันหนึงอ่ะเคยได้ยินคนสวนใน YouTube เขาใช้กันเขาบอกว่าสวนใครก็ปลูกแบบนั้นแหละ คือทุกคนมีเวของตัวเองอ่ะมันไม่ใช่แบบเวนี้ถูกปุ๋ยนี้ต้องผสมสูตรนี้ อ๋อ มันไม่มีสูตรสำเร็จของการ ไม่ ปลู มี ก สูต ผั ร ก สำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จ เพราะว่าดินในแต่ละที่มันไม่เหมือนกันไง อืม โอ้โห โคตรเฉียบ ฟินิชแล้วครับเรียบร้อยที่เหลือก็ต้องยกไปตรงนู้นว่ะ ตรงไหน ยกไปตรงกลางแดดไงเพราะว่าต้นอ่อนตอนเนี้ยมันใหญ่พอละที่มันจะเจอฟูลซัน อืม ย้ายแล้วก็ลงฟูลซันเลย อ๋อ คือที่อยู่ตรงนี้เป็นฮาล์ฟซัน อันนี้คือโซนฮาล์ฟซันอันนู้นโซนฟูลซันก็คือว่าการปลูกต้นไม้อะจากที่พูดไว้เมื่อกี้ใช่ไหมว่าต้นไม้กินพระอาทิตย์เว้ย ต้นไม้กินแสงแดดเป็นหลักเลยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะแต่ละต้นมันก็กินมากกินน้อยไม่เท่ากันถูกไหมเราก็ต้องรู้นิสัยมันก่อนว่าต้นเนี้ยชอบแดดแบบไหนวะ อ๋อ ส่วนต้นมะเขือเทศอ่ะฟูซานเพราะไปอ่านมาแล้วใน Google นี่นะนี่อาการนี้เขาชื่อว่ารูทบาวคือว่ารากแน่นเกินไปละเนี่ยเห็นปะมันเริ่มแน่นละเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเกิดเราทิ้งไว้ในกระถางนั้นต่อไปอ่ะต้นนี้อาจจะไม่รอดได้ เพราะว่าอาหารมันไม่พอแล้วสำหรับไซส์มัน อืม น้ำฟรีจากฝนไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทเดียวเลยวางไว้เฉยๆ ก็ได้มาฟรีก็เทเลย มีช่องพอดีเลยเว้ยคือก่อนที่ผมจะเลือกถังเนี้ยผมไปเดินดูในห้างแบบเยอะมาก เดินวนแบบหลายห้างมากเพื่อหาถังพลาสติก2ถังที่มันสามารถซ้อนกันได้ แล้วก็มีรูตรงนี้อย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับสำหรับการลดน้ำครั้งแรกนะแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะคือเราจะลดข้างบนด้วย เพื่อให้ระบบนี้มันเปียกก่อนรอบหนึ่ง โอ้โหใส่น้ำเยอะมากอะ ไม่ โอ้ใส่ทีเดียวพอเลยมั้งเนี่ย ทีเดียวยาวๆเลยเผื่อๆเดือนหนึ่งเลยมั้งเนี่ยโหถ้าเกิดถังนี้อยู่ได้เดือนหนึ่งนะโหนี่คือแบบนวัตกรรมอ่ะ จริงๆด้วยเรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวจบ EP นี้ไปด้วยอินเสิร์ตสวยๆของกระถางที่เราเพิ่งทำกันนะครับ